วัสดีค่ะทุกคนเบลล่าอินภูเก็ตนะคะเบลล่ามาทริปภูเก็ตทริปนี้นะคะมาขี่ม้าค่ะมีน้องต่อนะคะมีพี่อ๋อยผู้ฝึกสอนนะคะและนี่ค่ะอย่างที่บอกเจ้าฟิวเจอร์มีเจ้าชายเย็นนะคะแล้วก็จิงเจอร์ด้วยค่ะโอ้ยเรามาดูกันนะคะว่าภูเก็ตทริปนี้นะคะกับการขี่ม้าบนแล้วก็เป็นจังเกิลเทรลนะคะจะสนุกแค่ไหนค่ะตามเบลล่าไปขี่กันเลยค่ะความกระเป๋าเป้จริงๆกระเป๋าเป้นี่คือไม่ใช่อะไรหรอกค่ะไม่มีอะไรเลยมีแต่คอสเมติกเครื่องสำอางนะคะแล้วก็ชุด